วันนี้น้องอาดามาทำอะไรคะมีงานปั่นจักรยานรอบน้ำนี่รอบทะเลสาบรอบน้ำมาปั่นมาลูกมาเรื่อยๆครับไม่ต้องซิ่งนะคะเดี๋ยวตกนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่หลบอยู่หรอคะ อยู่ข้างในเอ้ย ปั่นมาค่ะหยุดหยุดหน่อยไม่ต้องเร็วไม่ดูถนนด้วยเดี๋ยวตกปุ๋งไปนะไม่ดูถนนน่ะตกไปโดนปลากินเลยนะเอาปลาเน่ามันออกไปแล้วเหรอโดนกินน่ะมาปั่นมาเลยค่ะแมลงหมดแล้วปั่นแมลงสิคะออกกำลังกายก่อนเดี๋ยวก็ออกกำลังกายด้วยรอพ่อก่อนโอ้ยมีแต่ด้วยเหรอมาเลยครับปั่นมาเลยค่ะเดี๋ยวไปดูน้ำพุตรงนั้นด้วยนะคะไปโชว์น้ำพุด้วยมีน้ำพุสองใช่ค่ะเคยมาดูอยู่แล้วอ๋อก็เดี๋ยวให้เดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดูไงเพื่อนๆเขายังไม่เคยเห็นหมดแรงแล้วเหรอมีน้ำพุด้วยจริงเปล่ามีของเล่นเลยนะอยากไปเล่นนะมาลูกมาปั่นมาก่อนไม่โดนหัวใกล้ถึงยังคะน้ำพุใกล้แล้วค่ะเขาจะมีต้นด้วยนะต้นอะไรคะอ๋อมันเป็นหญ้าเปล่าลูกเหรอถ่ายอยู่นี่ไงคะเราอยู่ตรงนี้ใกล้จะถึงแล้วนะคะสวยไหมคะโอเคบ๊ายบายเพื่อนกันแล้วเดี๋ยวถ่าย